ปริศนาสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาในปี 1881 ขณะที่เรืออัลเลนออสตินล่องผ่านกลางสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็ได้เจอกับเรือลำหนึ่งไม่มีคนอยู่บนเรือแต่เสบียงยังอยู่ครบกัปตันจึงส่งลูกเรือให้นำเรือลำนี้กลับฝั่งทันใดนั้นพายุก็พัดถล่มทำให้เรือลำนั้นหายไปแล้ววันหนึ่งมันก็แล่นผ่านมาไม่มีคนอยู่บนเรือกัปตันก็ได้ส่งลูกเรือไปควบคุมเรืออีกครั้งสุดท้ายมันก็หายไปอีกครั้งเช่นกันวันนี้ยังไม่มีคำตอบว่าเรือลำนั้นหายไปไหน